ตอนนี้คุณอยู่กับ Vogue Why สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Vogue Why นะครับวันนี้พิเศษกว่าเอพิโซดอื่นๆเลยเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญมาถึง2คนด้วยกันซึ่งแขกรับเชิญ2คนนี้นะครับกำลังมีผลงานละครซีรีส์ Y ชื่อว่ากลรักรุ่นพี่อยู่ในขณะนี้ซึ่งเป็นภาคยาวนะยาวกว่าที่เคยสร้างมาก่อนนี้เพื่อให้ไม่การเสียเวลานะครับขอต้อนรับหยินอานันต์หว่องและววรรณรัตน์รัศมีรัตน์ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มันบอกแล้วนะ2คนไม่เคยเกิดขึ้นเลยเพราะว่าจัดมาหลาย EP มากเนี่ยทุกครั้งก็จะคุยกันตัวต่อตัววันนี้นี่ก็ได้ยินชื่อหยินวอมาหลายครั้งมากพี่เลยขอเชิญทั้งหยินทั้งวอมาพร้อมกันเลยทีเดียวอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของแต่ละคนเนี่ยทำอะไรมาก่อนที่จะมาเล่นซีรีส์ Y เคยคิดไหมว่าตัวเองจะมาไกลถึงวันนี้ไม่ได้ทำอะไรครับก็เรียนมหาลัยอยู่ปกติกะว่าเรียนจบก็ไปเป็นวิศวะปกติไม่ได้ใครเขาเป็นแปลว่าสิ่งที่ตัวเองฝันไว้ก่อนนี้คืออยากเป็นวิศวกรคือผมไม่ได้ฝันครับผมไม่ได้มีความฝันอะไรมากมายแค่รู้สึกว่าเราเรียนสายนี้เราก็เลยจบมาสายนี้แหละเพื่อที่จะแบบไต่เต้าเข้าไปทำงานอยู่ในใช่ศาสตร์ที่ตัวเองเรียนมาใช่แต่ก็พอมีโอกาสผมก็เรียกว่าแมวมองก็ได้มันก็คือผู้จัดการปัจจุบันนั่นแหละเขาก็ได้เห็นเขาแบบทักติดต่อมาแต่ผมไม่ได้ติดต่อมาเรื่องซีรีส์เลยมันด้วยความที่บังเอิญตอนนั้นก็คือผมมีเพื่อนที่เป็นเดือนแต่ว่าเหมือนมันดรอปมันซิ่วไปเดือนนี้คือเดือนมหาวิทยาลัยคณะเดือนคณะโอเคซิ่วไปแล้วแค่มันก็กลับมาแล้วก็แบบมาคุยกันในวันที่ผู้จัดการเห็นนั่นแหละแล้วก็บอกว่ามันก็พูดว่าเนี่ยกูลงรูปรีวิวได้รูปละ500 บาทอะไรเงี้ยผมก็แบบตื่นเต้นเฮ้ยอะไรคือการโพสต์รูปลง IG แล้วได้เงินมันเป็นไปได้จริงๆหรอแล้วก็นั่นแหละแล้วพอคุยกับเพื่อนตอนเย็นเสร็จนะก็คือผู้จัดการปัจจุบันเขาติดต่อมาเขาบอกว่าสนใจมาทำงานไหมแต่ไม่ได้สนใจมาเล่นซีรีส์นะเขาบอกว่าเนี่ยทางพี่ก็จะมีเรื่องของงานรีวิวนู่นนี่นั่นผมแบบมันแฟลชแบ็กกลับไปเมื่อตอนเย็นเลยผมก็ได้น่าสนใจเอาครับเอาก็เลยเริ่มมาอย่างนี้แล้วพอเริ่มไปเรื่อยๆเนี่ยก็เหมือนแบบเริ่มจากรีวิวไปเรื่อยๆแล้วก็เขาคิดที่จะทำโปรเจกต์ซีรีส์ Y มีเขาก็จับวางเลยไม่ต้องแคสอะไรทั้งนั้นก็เลยลองก็เลยก็ได้มาจนถึงทุกวันใช่ครับใช่แล้วของเราของผมเริ่มต้นยังไงนะเรียนเหมือนเขาไหมคือผมก็เรียนครับแต่ว่าก็เรียนไม่ตรงสายเหมือนกันผมเรียนสถาปัตย์มาตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาทำงานด้านนี้เลยซ้ำเพราะว่าจริงๆแล้วเราชอบในการเรียนออกแบบหรือว่าอะไรเงี้ยพอมีพี่มาติดต่อว่าจะให้มาทำด้านการแสดงตอนแรกเราไม่ไปตอนแรกแบบโหความฝันเราคือนักออกแบบศิลปินที่แบบว่าทำงานอาร์ตอะไรเงี้ยก็เลยปฏิเสธไปแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งตอนผมจะจบแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเขาเห็นอะไรในตัวเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไมมันถึงแบบทำไมมาอีกเนอะนั้นตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรเลยเราแบบว่าพี่อาจจะเห็นอะไรในตัวผมแหละก็เลยตอบรับไปแบบลังเลใจด้วยครับแบบตอบเราไว้ก่อนไม่รู้จะพาเราไปถึงไหนอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้ทำงานด้านศิลปะหรือออกแบบทำมาสัก 2-3 ปีมั้งครับด้านวงการบันเทิงก็มีเล่นซีรีส์ถ่ายโฆษณาอะไรต่างๆจนมาเจอโปรเจกต์ซีรีส์ Y เนี่ยครับก็เลยมาทำใช่แต่ก่อนก็เนี่ยแหละซีรีส์แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวหลักอะไรเงี้ยแล้วก็โฆษณาอะไรบ้างต่างๆก็รับรีวิวเหมือนเขาแหละประมาณนี้ก็ไต่เต้าขึ้นมาจนได้เป็นหยินบอยทุกวันนี้ซึ่งเดี๋ยวจะมาคุยกันต่อตอน EP ที่3เนี่ยพร้อมราชภัฏก็เคยมาแล้วเขาก็พูดถึงทั้งหยินทั้งวอว่ารวมทั้งตัวเขาเนี่ยทั้ง3คนเนี่ยผ่านระหกระเหินการอยู่ด้วยกันกว่าจะมีทุกวันนี้อะไรเงี้ยในมุมมองของแต่ละคนเองเนี่ยจำอะไรในตอนที่เริ่มต้นมากับพร้อมด้วยได้ไหมก็น่าจะเป็นซีรีส์โปรเจกต์เดียวกันโปรเจกต์เดียวกันแล้วเห็นบอกว่าอยู่ด้วยกันด้วยต้องอยู่ด้วยกันทั้ง3คนแต่ละคนก็มีคาแรคเตอร์ซึ่งเดี๋ยวพี่จะมาลงเรื่องคาแรคเตอร์กันอีกทีนึงว่าใครเป็นอะไรยังไงแต่ว่ามีไหมใครเป็นพี่ใหญ่ใครเป็นพี่เล็กใครเป็นพี่ใหญ่ใครเป็นน้องเล็กใครเชื่อฟังใครชอบอบรมใครอะไรเงี้ยใน3คนนี้อย่างอายุมันเรียงอยู่แล้วแหละรู้แล้วใครพี่ใหญ่อะไรเงี้ยใครพี่วอจะโตสุดในเรื่องของใช่ก็คือแบบหลายๆอย่างแล้วก็คือนั่นแหละแต่คือก็ไม่ได้วางคาแรคเตอร์ว่านี่เป็นพี่ใหญ่แบบต้องอยู่ใต้ต้องโน่นนี่นั่นมันก็คือใช้ชีวิตแบบด้วยนิสัยตัวเอง
มาตลอดแล้วก็ไม่ได้มีการแบบนิสัยเนี่ยไม่ถูกใจว่ะแก้ไม่มีการอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็เลยแบบอยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆยาวๆมีความเป็นเพื่อนกัน3คนหรือมีความเป็นพี่น้องกัน3คนมากกว่าเวลาตอนที่อยู่ด้วยกันที่ทำโปรเจกต์ด้วยกันหลายอารมณ์อ่ะบางทีก็เพื่อนบางทีก็พี่บางทีก็น้องครับผมจำได้ว่าตอนโปรเจกต์นั้นอ่ะคือพร้อมอ่ะเรียนอยู่ขอนแก่นอยู่แล้วก็ต้องมาพักด้วยกันกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็จะอยู่ด้วยกันกุ๊กกีในห้องเดียวกัน3คนตลอดเป็นปีมั้ยไม่ได้ถึงขนาดแต่ว่ามันไปมามันไม่ได้แบบว่าทั้งปีแบบ315วันอยู่ห้องนั้นอะไรเงี้ยมันแค่ช่วงเวลาติดกันประมาณ 3-4 วันใช่แล้วก็แบบอาจจะอาทิตย์นึงอาจจะแบบไม่ได้อยู่ห้องด้วยกัน 2-3 วันแต่ก็ส่วนมากก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นด้วยกันมันก็เลยอย่างนั้นมากกว่าครับแล้วก็ผมว่าพอมันสนิทกันทำงานมาด้วยกันมันก็จะเห็นถึงปัญหาของต่างๆของแต่ละคนด้วยแหละปัญหางานด้วยปัญหาในวงการด้วยอะไรเงี้ยมันรวมกันแล้วมันแชร์ไอเดียแล้วมันเจออะไรมันเจอพร้อมกันแหละมันก็เลยรู้สึกว่าก็ผูกพันกันเป็นเรื่องปกติเคยคิดไหมว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้เล่นซีรีส์วายที่ทำให้ดังปึ้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะไปทำอะไรต่อโหผมก็คงก็นั่นแหละก็คงตรงสายใช่ก็คงแบบไปแบบวิศวะแต่ก็จริงๆมันเป็นสายผมไม่ได้ชอบเท่าไหร่หรอกโดยส่วนตัวไม่ได้ชอบแต่แค่มองว่าในอนาคตมันอยู่ได้ในคือผมเรียนคอมพิวเตอร์ไงแล้วรู้สึกว่าอุตสาหกรรมนี้มันต้องการคนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอเคถ้าอยู่เนี่ยคิดว่ารอดใช้ชีวิตได้อยู่แปลว่าเป็นคนวางแผนชีวิตพอสมควรนะเพราะว่าอายุเท่าไหร่ครับผมตอนนี้23ครับ23แปลว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเด็กอายุ20จริงๆต้องบอกว่าต้องเด็กกว่านั้นอีกนี่แปลว่าเราวางไว้เลยเนอะว่าแบบว่าดูตลาดแล้วว่าแบบเขาต้องการสิ่งนี้ฉะนั้นเราเรียนสิ่งนี้ได้เขาก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่มองตลาดแล้วจะเรียนได้สมมติถ้าเกิดเป็นพี่ปืนก็คงบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีหัวทางเลขทางอะไรต่างๆแต่นี่ก็ทำออกมาจนได้จริงๆตัวเองเป็นคนมีนิสัยวางแผนแบบนี้อยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรปะใช่ครับมันพวกชอบวางแผนแบบวางเลยแบบไม่ว่าจะทำอะไรผมจะมี worst case ไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันไม่มีทางที่เราจะประสบความสำเร็จแบบที่เราคิดแบบแรกอย่างน้อยผมจะมีแบบแผน2แผน3หรือแบบกรณีที่เราไปปุ๊บแล้วมันแย่ที่สุดผมจะคิดไว้ก่อนตลอดเพราะว่าถ้าเกิดเรามีแค่แผนเดียวแล้วสุดท้ายมันไม่ประสบเราจะต้องเสียเวลาไปกับการผิดหวังในช่วงเวลาผิดหวังเราไม่รู้ว่ามันกินเวลาเท่าไหร่แล้วเราก็จะเคว้งแบบไม่มีอะไรต่อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีแผน2แผน3เรามีเวลาผิดหวังแต่เรารู้ว่าเราจะไปทางไหนต่อรู้สึกมันเซฟมันจะได้แบบเทิร์นแบบเร็วๆเนอะแล้วของวอครับตัววอเองเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดวันนั้นไม่ได้รับเล่นซีรีส์วายเนี่ยจนชีวิตมาเป็นวันเนี้ยจะทำงานสถาปัตย์ปะโหเพราะจริงๆเมื่อกี้ก็บอกตั้งแต่ต้นนะว่าจริงๆแล้วชอบอันนี้นะใช่คิดว่าทำนะครับแล้วถ้าเกิดไม่รับงานมันคงมีทางไปของมันอาจจะรับงานด้านการแสดงอะไรบ้างแต่ว่าเราก็จะมีเวลาทำสิ่งต่างๆได้เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยอย่างเช่นออกแบบหรือทำแบรนด์อะไรเงี้ยผมก็อยากทำดูคือผมคุยกับไม่รู้เป็นไงคุยกับผู้จัดการเสมอว่างานเนี้ยผมขอแบบแสดงครั้งสุดท้ายได้ไหมเดี๋ยวผมอยากไปทำงานด้านออกแบบอะไรเงี้ยพูดอย่างนี้ตลอดอะไรเงี้ยครับแบบว่าไม่ได้นะคุณแฟนๆเขาแบบยังชื่นชมรอคอยอยู่แต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่าหลาย EP ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ปุณคุยกับแขกทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะมาเล่นละครมามีอาชีพนี้มาดังแบบนี้มามีแฟนคลับแบบนี้ส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยมีแบ็กอัพเป็นแผนของตัวเองทั้งสิ้นเลยอะบางคนอยากจะไปเป็นสถาปัตย์บางคนอยากจะเปิดบริษัทของตัวเองบางคนอยากอะไรต่างๆพี่ปุณเลยว่ามันน่าสนใจเพราะว่าตัวพี่ปุณเองสัมภาษณ์ดารามาหลายคนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วดาราหลายๆคนเนี่ยอยากจะเป็นดาราไปเรื่อยๆอ่ะแต่กลายเป็นว่ากลุ่มเนี่ยซีรีส์วายเนี่ยที่ปุณคุยด้วยเนี่ยในวอล์กวายหลายๆคนเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้เลยจะเป็นแบบน้องๆมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะผมเป็นคนทำหลายๆอย่างพร้อมกันไม่ค่อยชอบทำหลายอย่างผมชอบทำอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็โฟกัสไปเลยมันจะได้ทำให้มันดีๆไปเลยใช่ครับแต่อายุยังน้อยอายุเท่าไหร่ครับโอ้28แล้วครับ28ก็ยังน้อยนะถ้าเทียบกับพี่ปืนนะก็ยังน้อยก็พี่ปืนคิดว่าทำวงการนี้ไปก่อนถ้าให้พี่ปืนแนะนำเพราะว่าแฟนคลับคงอยากดูอะไรเยอะมากๆแล้วก็วันหนึ่งได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำแน่ๆตอนนั้นอะไรที่ทำให้ตัดสินใจเล่นซีรีส์วายคำถามนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีถ้าให้พี่ปืนไกด์เป็นช้อยส์มันจะมีหลายอย่างบางคนบอกเพราะบท บางคนบอกเพราะโอกาสบางคนบอกว่าความบังเอิญบางคนบอกว่าเพราะมันเป็นทางลัดทั้งสองคนนี้
ตอนนั้นที่ตัดสินใจรับซีรีส์วายคิดอะไรอยู่ผมตัดเรื่องคำว่าวายออกไปเลยถ้าเป็นซีรีส์ตอนนั้นนะคือผมรับเลยแบบว่าแล้วก็ดูตัวบทอะไรมันโอเคผมรับเพราะว่าจริงๆมันก็ถามว่าเราอย่างที่บอกเราไม่ได้ทำงานตรงสายแล้วเราทนทำอย่างนี้ได้ไงผมคิดว่ามันมีความเป็นอาร์ตเป็นออกแบบเหมือนกันนะตัวละครอะไรเงี้ยผมสนุกกับการออกแบบตัวละครผมสนุกที่ได้ใช้วิชาในการออกแบบคาแรคเตอร์หรือว่าอะไรต่างๆในการออกแบบที่เราเรียนมามันได้ใช้จริงๆครับแล้วมันสนุกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นซีรีส์อะไรเงี้ยแล้วมีโอกาสแล้วยิ่งได้เป็นตัวที่มีบทเยอะๆอะไรเงี้ยเป็นครั้งแรกนะที่เรายิ่งได้มีโอกาสออกแบบตัวละครตัวนี้ให้ซับซ้อนขึ้นแล้วมันเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ผมได้เป็นตัวแบบตัวหลักอ่ะเราก็เลยแบบหลับไม่ได้สนว่ามันจะเป็นวายหรือไม่วายอะไรเงี้ยแล้วของยินเนี่ยผมมองว่าช่วงชีวิตนั้นดีกว่าคือถ้าเกิดเล่ามันจะไปทางดราม่านิดนึงแต่ว่ามันยาวแล้วก็เลยเดี๋ยวสโคปสั้นๆแล้วกันมันคือมีโอกาสสำหรับผมนะมันคือโอกาสรวมกับช่วงชีวิตนั้นคือต้องบอกว่าจังหวะใช่ต้องบอกว่าที่ผ่านมาคืออย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้คือผมมองว่าชีวิตผมดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมากๆแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยู่บนฐานที่ชีวิตแบบอยู่ได้แบบไม่ว่าจะแบบพอมีพอกินอะไรคือผมแม่งต่ำกว่าคำว่าพอมีพอกินอีกเหรอใช่เพราะว่าช่วงชีวิตนั้นมันหนักมากผมรู้สึกว่าก็นั่นแหละที่ผมแพลนว่าผมจะเรียนวิศวะก็คือเพราะว่าอย่างน้อยผมมีฐานเงินเดือนที่จะดูแลที่บ้านได้ผมคิดแค่นี้ผมคิดแค่นั้นจริงๆแล้วเป็นความคิดที่ดีใช่ครับแล้วก็ทำไมแล้วพอมันมีโอกาสอื่นเข้ามารู้สึกว่าลองดูคือผมไม่ได้สนใจเลยว่าจะวายหรือจะอะไรแค่รู้สึกว่ายื่นโอกาสมาให้ผมเอาเลยแล้วกันดังไม่ดังไม่รู้แค่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าอย่างน้อยมีชื่อเสียงนิดนึงค่ารีวิวกูได้มากเพิ่มขึ้นวะมากจาก500มันอาจจะมากกว่า500มันก็อาจจะแบบ 3,000 ละมันก็อาจจะโอเคอะไรอย่างเงี้ย500เรายังเอาแล้วเลยอย่างน้อยแบบได้ค่าขนมเพื่อที่จะแบบได้เล่นก่อนเพื่อก่อนที่จะไปทำงานจริงผมคิดแค่นี้เลยแล้วมันก็เป็นความบังเอิญที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นมันก็เลยนั่นแหละครับโอเคจริงๆเรื่องราวของทุกคนนี้มีทั้งคู่ได้มีเยอะพี่ปืนลองรีเสิร์ชมาแล้วก็เลยลองสโคปมาเป็นคีย์เวิร์ดซึ่งเดี๋ยวพี่ปืนจะหย่อนคีย์เวิร์ดอันนี้ลงไปแล้วก็ให้ทั้งสองคนนี้แลกเปลี่ยนกันว่าอาจจะแบบคีย์เวิร์ดอันนี้ไม่ใช่ตัวฉันหรือคีย์เวิร์ดอันนี้ฉันมองมุมนี้ยังไงคำแรกเลยเจ้าพ่อปรัชญามีใครเป็นเจ้าพ่อปรัชญาไหมใน2คนนี้หรือใน3คนนั้นผมว่าเขารู้ตัวเองอยู่เขารู้ตัวเองอยู่เนอะโอเคยังไงเล่าสิทำไมเขายกฉายานี้ให้เราผมไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าคงเป็นเพราะผมชอบพูดอะไรที่มันเป็นการยกตัวอย่างอิงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราคุกคีกับเรื่องการดูสารคดีหรือว่าการเปรียบเปยหรือว่าประวัติศาสตร์ของนักปราชญ์อะไรเงี้ยเราชอบดูชอบอ่านอะไรแบบนี้แล้วมันก็เลยหล่อหลอมอ่ะตั้งแต่เด็กว่ามันเป็นวิธีการสื่อสารที่แบบเราคิดว่าพอสื่อสารออกไปแล้วคนจะเข้าใจได้มากขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็เลยชอบพูดหรือพรรณนาเป็นอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วปรัชญามันคือหลักการในการใช้ชีวิตแล้วผมรู้สึกว่าการพูดอะไรออกไปมันควรมีการยึดหลักอะไรบางอย่างเพื่อให้คนเข้าใจอะไรเงี้ยขนาดวิธีการตอบคำถามเนี้ยของเขาอ่ะยังเป็นปรัชญาเลยอ่ะยังมีวิธีการอิงหรือมีวิธีการแบบเรียบเรียงทุกอย่างคาแรคเตอร์ของคุณเนี้ยช่างเหมาะกับคำนี้มากๆเห็นด้วยจริงๆเฉพาะปรัชญาแล้วอันนึงที่ปืนสังเกตตั้งแต่ตอนที่เริ่มสัมภาษณ์เลยก็คือบุคลิกของแน่นอนทั้ง3คนเนี้ยเรานั่งกันอยู่ด้วยกันเนี้ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่คนนี้ก็จะชัดมากในความที่แบบอันนี้เป็นตัวเขาอันนี้ก็จะพูดแบบนี้ผมขอพูดก่อนอะไรต่างๆแต่ส่วนของวอนี่จะเป็นแบบมานิ่มๆเรียบเรียงมาแล้วทุกอย่างแต่ไม่ได้แปลว่าไม่จริงนะคือหมายถึงว่าแบบทุกอย่างมันรู้เลยว่าคุยอยู่เนี้ยรู้เลยว่ากระบวนการคิดข้างในหัวมันกำลังเรียบเรียงอยู่สายตาทุกอย่างน้ำเสียงนี่มันจะแบบเบาๆคราวนี้เงินกับความสุขให้เลือก1อย่างเท่านั้นเอาอะไรมันดูเป็นช้อยส์ที่บีบมากที่บีบมากถูกต้องน่าสนใจมากเพราะพี่เชื่อว่าทุกคนจะพูดว่าไม่เลือกได้ไหมอยากได้ทั้ง2อย่างแต่
อันนี้มันเป็นคำถามแบบไม่ได้แปลว่าถ้าเราพูดว่าเงินแล้วเราจะเป็นคนโลภมันไม่ใช่นะแต่สมมุติว่าถ้าให้เลือกได้แค่หนึ่งอย่างเท่านั้นอ่ะมันคือโจทย์อ่ะพี่ปืนตอบให้ก่อนเลยของพี่ปืนเองนะตอนนี้พี่ปืนอายุ39กำลังจะ40ตอนเด็กกว่านี้พี่ปืนพูดประโยคแรกเลยว่าเงินแล้วก็เงินของพี่ปืนเนี่ยมาพร้อมกับงานก็คือมันจะไม่ได้ลอยออกมาเพราะว่าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แต่มันจะเป็นเพราะว่าฉันจะทำงานให้หนักที่สุดเพราะฉันจะได้เงินให้มากที่สุดฉันจะได้สบายแต่วันนี้ถ้าถามพี่ปืนบอกว่าพี่ปืนได้เงินน้อยมากเลยก็ได้แต่ขอให้ความสุขเยอะๆอ่ะตอบให้ก่อนฉะนั้นน้องๆห้ามก๊อปนะคืองี้ผมมีในหัว คือต้องมองว่ามันคือเลเวลไหนเอาจริงๆอ่ะใจผมอยากเลือกความสุขเพราะรู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดคนเรามันมีความสุขอ่ะแล้วเราอยู่ไปได้เรื่อยๆมันแฮปปี้ในทุกๆวันอ่ะมันผมคิดตลอดว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดแต่ในความสุขเนี้ยต้องดูด้วยว่าณตอนที่เรามีความสุขอ่ะคุณมีเงินเท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าอ่ะชีวิตมีความสุขมากๆแต่ตังค์กินข้าวไม่มีอ่ะมันสุดท้ายมันก็ทุกข์อยู่ดีสุดท้ายมันก็คือทุกข์แต่ถ้าสมมติว่าผมเลือกความสุขแล้วโอเคเราพอมีพอกินเราไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยผมเลือกความสุขแต่ถ้าเกิดสมมติผมไปเลือกเงินเนี่ยแล้วผมไม่มีความสุขสมมติผมเลือกเงินผมมีเงินเป็นพันร้อยเป็นล้านเลยแต่ว่าอีก3 เดือนผมต้องตายอย่างเงี้ยคือผมต้องเลือกอะไรผมก็ต้องวิเคราะห์มันก็มีใช่มันก็มีส่วนนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้เลือกจริงขอเป็นความสุขบนแบบอยู่ได้เรื่อยๆดีกว่าโอเคซัสเทนหน่อยใช่ยั่งยืนของว่าผมก็เลือกความสุขเหมือนกันเพราะว่าการที่เราจะมีความสุขได้มันอัดโยงเข้าเรื่องปรัชญาแล้วเอาเลยผมว่ามันคุณเฉพาะปรัชญาอยู่แล้วผมว่ามันเกี่ยวกับ3อย่างนั่นแหละการมีกินที่ดีการมีแบบเครื่องนุ่มห่มแล้วก็2ก็คือการมีสุขภาพที่ดี3สำคัญนะใช่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับสนองวิญญาณตัวเองการมีทักษะอะไรบางอย่างหรือการกระทำอะไรต่อตนเองหรือว่าต่อคนร่วมโลกอะไรเงี้ยซึ่ง3สิ่งนี้มันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดความสุขเพราะฉะนั้นอ่ะผมว่าคนที่มีความสุขถ้าเกิดผมได้ความสุขมาก็คือได้3อย่างแล้วมันพอใช่มันก็คือความสบายซึ่งถ้าเกิดเราเลือกความสุขเราก็ต้องมี3สิ่งนี้แสดงว่าเราเลือกไปแล้วมันก็มีอยู่แล้วก็คือคำถามเนี่ยก็คือแบบว่าเลือกอันไหนระหว่างเงินกับความสุขใช่ไหมถ้าเกิดผมเลือกความสุขแสดงว่าผมต้องมีปัจจัยแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้เกิดความสุขซึ่งพอมีก็พอก็โอเคใช่ผมว่ามันอยู่ที่การพอคำต่อไปศิลปินมีใครใน2คนนี้อยากเป็นหรือมีความเป็นศิลปินสูงหรืออยากทำงานศิลปินแง่มุมเพลงอะไรอย่างนี้มีไหมคืออย่างนี้คือต้องบอกว่าเกิดแบบศิลปินจริงๆมันก็มีหลายแขนงนะถ้าเกิดแบบเจาะจริงๆถ้าทำงานอาร์ตมันก็เป็นศิลปินถ้าเกิดเจาะในเรื่องของเพลงผมรู้สึกว่าตัวผมไม่ได้ชอบด้านนี้สักเท่าไหร่ผมตั้งแต่ต้นแล้วตอนเด็กๆแล้วเรียนวิชา Insight Music เรียนนี่นั่นต้องมาร้องหน้าห้องสอบอย่างเงี้ยโดเล่นโดนี่โดเราก็แค่ผมไม่เอาถูกคีย์ด้วยผมแค่มาให้โดผมก็โดเลผมก็เลผมก็แค่นี้ไม่ต้องมาเรียบเรียงนะผมไม่มาแบบเสร็จยังครับเสร็จก็ติ๊กคะแนนผมขอเข้าไปนั่งแล้วผมขอแค่นี้เลยแล้วพอเราโตแล้วผมก็ใช้ชีวิตมาแบบว่าโอเคเดี๋ยวไปเป็นวิศวะแล้วผมต้องร้องเพลงไม่ได้มีความคิดที่อยากจะอะไรเลยแต่พอเข้าวงการมาปุ๊บเดี๋ยวไปอีเวนต์เดี๋ยวต้องร้องเพลงนะเดี๋ยวต้องนี่นั่นแล้วแบบผมศูนย์มาจากติดลบด้วยซ้ำแบบความไม่ชอบแล้วผมต้องมาทำในสิ่งนี้แล้วรู้สึกว่าเราทำได้ไม่ค่อยดีไม่ได้มีพื้นฐานในการร้องด้วยแล้วเรามาโดไม่ได้มีพื้นฐานอะไรด้วยแล้วต้องมาทำมันก็ต้องค่อยๆปรับตัวเองปรับไปก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางอะไรเงี้ยผมก็พยายามที่จะเล่นเครื่องดนตรีนะแต่รู้สึกว่าสมาธิผมสั้นเกินไปที่จะเล่นอันนั้นผมเหมือนผมอยากเล่นกีตาร์อยากเล่นเพลงนี้ผมก็เล่นเพลงนี้เป็นแต่ผมไม่มีพื้นฐานอย่างอื่นเลยแค่เพลงนี้เป็นเสร็จปุ๊บเล่นเสร็จผมก็ไม่เล่นละผมจะเป็นคนประเภทอย่างนี้แต่อันนึงที่ต้องบอกนะก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยพี่ปืนอาจจะโตมากับวงการบันเทิงที่เวลาที่เรานั่งดูรายการทอล์กโชว์แล้วก็เราจะเห็นว่าดาราคนนี้ก็เล่นละครก็ได้ร้องเพลงก็ต้องเป็นทำเต้นก็ต้องได้อะไรเงี้ยแต่พี่ปืนว่าปีนี้2022เนี่ยมันเป็นยุคที่แบบคนที่เข้ามาอยู่ในวงการเลือกได้ว่าฉันอยากจะแค่แสดงเพราะว่าฉันรู้ตัวว่าฉันแสดงได้ฉันไม่อยากจะร้องเพลงมันไม่ต้องมาเป็นแพ็กเกจซึ่งจริงๆแล้วก็
ถูกนะถ้าในมุมมองของพี่ปืนนะว่าเราอายุ23แล้วเรา รู้ตัวว่าอันนี้มันไม่ถนัดอ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติรู้ตัวไม่ถนัดแล้วแบบแล้วแม่งยังทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบงงๆนิดนึงแล้วบอกครับเขาบอกว่าคุณมีความเป็นศิลปินสูงผมว่าชอบเล่นดนตรีฮะชอบเล่นดนตรีใช่ก็แปลว่ามีเครื่องดนตรีหลายอย่างที่เล่นได้หรือมีเครื่องดนตรีอะไรที่เล่นได้บ้างมีเปียโนกีตาร์แล้วก็กลองนะครับนี่3อย่างแล้วนะเบสบ้างเพราะว่ามันอยู่ในพื้นฐานของกีตาร์เรียนเองตั้งแต่ก่อนเข้าวงการไหมครับหรือว่าเพิ่งมาเรียนตอนนี้เล่นเองตั้งแต่เด็กก็เรียนจาก YouTube อย่างไรสมัยนั้นสมัยก่อนไม่ค่อยมี YouTube สอนก็เรียนจากหนังสืออะไรต่างๆหนังสือโน้ตอะไรก็แล้วแต่ที่เขาสอนแล้วคุณชอบร้องเพลงมั้ยตอนแรกไม่ชอบครับแต่พอต้องได้มาร้องมีโอกาสมาร้องตอนช่วงนี้อะไรก็รู้สึกว่ามันสนุกดีนะแล้วเราได้เล่นดนตรีด้วยมันก็สนุกเมื่อกี้มีคำว่า YouTube หลุดออกมาคำถัดไปของพี่ปืนเนี่ยก็คำนี้คล้ายๆกันเลยคือยูทูบเบอร์ทั้งสองคนนี้มี YouTube Channel ของตัวเองไหมครับผมมีอะไรบ้างโฆษณาเลยเป็นรายการแบบสไตล์ครับแบบชื่อยินหยางยินหยางยินหยางชื่อดีนะยินหยางก็ได้ครีเอทีฟนั่นแหละครับช่วยคิดอะไรเงี้ยก็แบบก็ทำงานเป็นระบบอยู่เราก็มีหน้าที่แบบจะไปถ่ายเทปนี้ก็มาดูว่าคอนเทนต์คืออะไรแล้วก็บางทีก็แบบสนองคอนเทนต์ที่ตัวเองอยากทำเองก็เอาไปเสนอแล้วก็เกากันว่าอะไรแบบคือสิ่งที่คนดูอาจจะอยากดูหรืออะไรคือแบบเป็นตัวเราอย่างที่ใช่แล้วก็ยังมีตัวเราเองด้วยก็นั่นแหละครับก็เป็นแบบรายการแบบประมาณนั้นไหลๆไปยินหยางนะเดี๋ยวคุณไปตามดูแล้วของวอผมเป็นรายการชื่อ Warcraft เหมือนแบบอิงมาจากเกมแต่ก่อนนะ Warcraft จริงๆคุยกันมาตั้งนานแล้วครับกับโปรดิวเซอร์เนี่ยว่าอยากทำรายการหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็คิดมาว่าจะให้ไปเป็นอาชีพนู้นอาชีพนี้ต่างๆเพราะตอนนั้นช่วงนั้นโควิดครับก็เลยแบบออกไปทำเป็นอาชีพอะไรไม่ได้ก็เลยจะเป็นรายการที่เกี่ยวกับการลองทำอะไรที่ทำอยู่แล้วแล้วก็ไม่เคยทำมาก่อนมันเป็นการเหมือนเก็บเลเวลเหมือนเกมอะไรก็ทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็หาอะไรที่แบบอยากทำไปเสนอหรือว่ามีอะไรที่มันแบบว่าน่าสนใจที่จะลองทำดูก็นั่นแหละเป็นรายการประมาณนั้นครับคราวนี้คำสุดท้ายแต่ไม่ใช่คำถามสุดท้ายนะเป็นคำสุดท้ายในเกมคีย์เวิร์ดคือคู่จิ้นครับผมนี่เขามีโน้ตมาด้วยเขาบอกว่าวอเคยบอกว่าคู่หยินวอเนี่ยจะปล่อยให้โมเมนต์เป็นไปตามธรรมชาติ คืออะไรคือจริงๆตอนก่อนทำงานร่วมกันก่อนจะแสดงด้วยซ้ำคือเราก็คือกลุ่มแฟนคลับเขาก็แบบว่าเขาเรียกว่านั่นแหละสร้างจิ้นหรือสร้างจิ้นกันเป็นสิ่งที่เราเข้าใจกันแล้วตอนนั้นเราไม่คุยกันเลยเพราะว่าผมก็เข้าหาคนไม่เป็นหรือเขาก็เข้าหาคนไม่เป็นมีครั้งหนึ่งเขาทักมา DM มาหาผมเลยใน IG ซึ่งยังไม่ฟอลกันด้วยซ้ำหรือเขาฟอลไปแล้วผมก็ยังไม่ฟอลเพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูอะไรเงี้ยเขาก็เลยทักมาถามว่าพี่มีข้อความหนึ่งมาบอกว่ายินวอไม่ทำอะไรเลยระวังคู่อื่นจะแบบอะไรนะมันประมาณไหนนะแรงไปนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยทักมาถามว่าพี่เราควรจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ตอนนั้นว่าเราหน้าที่เราคือแสดงเราเป็นนักแสดงเราทำผลงานตรงนั้นแล้วนอกเหนือจากนั้นมันเป็นชีวิตเราปล่อยไปเลยอยากทำอะไรทำไปเลยแล้วตอนนั้นมันคือการซื้อใจผมอย่างหนึ่งเลยคือแบบเด็กคนนี้แบบมันแบบปรึกษาเราก่อนหรือว่าอะไรก่อนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าก็เลยเปิดใจอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยก็เลยคุยกันจนมาถึงตอนนี้ฮะต่อจากประเด็นเรื่องคู่จิ้นที่เราคุยกันเนี้ยพี่ปุณว่าประเด็นมันคือเราต่างรู้กันว่าในอุตสาหกรรมของซีรีส์วายเนี่ยมันเกินกว่าละครไปในหลายๆมิตินะครับผมมันจากละครเนี่ยนักแสดง1คนในชีวิตจริงมีอีเวนต์มีงานมีตติ้งมีโฆษณาที่ต้องเล่นด้วยกันหลายคนก็เลยทำให้คู่จิ้นเนี่ยกลายเป็นกลยุทธ์ขายจิ้นนอกจออยากถามหยินกับวอว่าคิดยังไงกับประเด็นนี้คิดว่ามากเกินไปไหมอันนี้เราพูดกันแบบเปิดอกว่าคิดว่ามันเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคไหมจริงๆคำถามนี้ผมว่ามันอยู่ที่ว่าเรามองในมุมไหนมากเลยนะ
เอาตัวผมเองแล้วกันผมคิดแต่แบบความคิดตัวเองอะไรเงี้ย ถามว่ามันหลอกลวงไหมผมมองว่ามันหลอกลวง เพราะว่าตัวเราเองไม่ทำคู่เราผมว่าเป็นคู่ที่ไม่ทำเลยดีกว่า จนนั่นแหละจนที่แฟนๆก็ช่วงนั้นแหละบอกว่าเอ้ยทำอะไรบ้างจนรู้สึกพอได้คุยกันปุ๊บก็ได้เข้าใจตรงกันว่า มันไม่ต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกโอเค ถ้าเกิดเขาคิดแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าหลังจากที่เขาตอบก็เลยเข้าใจว่าโอเคมันก็ดีนะถ้าเกิดให้เราไปทำอะไรที่เราไม่ได้อยากทำเพื่อไปให้ต้องมาฝืนทำอะไรให้กลุ่มให้คนกลุ่มนึงเขามีความสุขอะไรเงี้ยในระยะยาวเราจะมีความสุขหรอถูกสู้เราแบบเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆต่อให้คนที่จะชอบเราน้อยแต่ระยะยาวเขาก็ชอบเราจริงๆแล้วเราได้เป็นตัวเองผมว่ามันดีกว่ามากๆเลยซึ่งเราก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนนู้นยันตอนเนี้ยโหเมื่อก่อนนี่ผมความหวังดีผมก็รู้สึกว่าผมรู้สึกแปลกๆไปด้วยในนิดนึงนะคืออย่างช่วงแรกๆอะไรโอ้โหก่อนตอนแถลงข่าวกล้องสำนักข่าวอะไรเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าผมเขามันเบี้ยวแล้วถ้าเกิดถ่ายออกสื่ออะไรไปใจผมก็รู้สึกว่าเป็นห่วงก็ไม่อยากให้เขาดูไม่ดีก็เลยแบบว่าเอาว่ากูจับไปให้หน่อยแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วกลายเป็นแฟนๆกรี๊ดผมก็รู้สึกว่าโอเคทำเงี้ยไม่ได้ละสมมุติว่าพิธีกรพูดอะไรให้ตายแทบตายจับทีเดียวสิ่งที่พิธีกรพูดไม่ฟังเลยแล้วผมรู้สึกว่าการทำแบบนี้นี่พิธีกรหายไปเลยมันไม่โฟกัสผิดจุดไปหมดแล้วทุกวันนี้เวลาเกิดอะไรขึ้นก็จะเข้าไปในเวที่แบบเข้าไปพูดใกล้ๆเลยแบบผมอะไรอย่างเงี้ยให้แบบเข้าใจสองคนมันจะได้ซึ่งความเป็นห่วงนั้นก็ยังคงมีอยู่และยังความจริงใจยังคงอยู่แต่เพียงแค่เขาเรียกอะไรกระบวนการหรือวิธีการมันเปลี่ยนไปใช่ก็จะเป็นใช้ในวิธีนั้นเองแล้วก็พอเราไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาประดิษฐ์อะไรขึ้นมาที่เห็นที่เหลือมันคือความจริงใจต่อกันทั้งหมดไม่ว่าจะมากใช่ไม่ว่าจะทำอะไรมันคือที่เห็นมันคือความจริงใจทั้งหมดเลยผมไม่ได้ดูแลคุณเพราะว่ามีคนนั่งมองผมอยู่ผมไม่ทำแบบนั้นก็รู้สึกเป็นสิ่งที่ดีมากๆขอบอกเลยว่าอันนี้ขอพูดกับกล้องเลยดีกว่าบอกว่าตั้งแต่ทำงานสัมภาษณ์คนมาในชีวิตนี้ยังไม่เคยได้มีคนที่เรานั่งคุยด้วยพูดถึงบทบาทที่เรากำลังทำอยู่ตอนที่พูดถึงว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าฉันหันไปจับปลอยผมแล้วแฟนคลับกรี๊ดกันขึ้นมาแล้วพิธีกรที่เขานั่งทำงานของเขาอยู่มันก็จะหดหายไปพี่นั่งฟังอยู่พี่เทคตัวพี่เลยนะว่าแบบว่ะเขาไม่ได้แค่มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องของเขาเนอะคือเขากำลังนั่งทำงานแบบที่มันเป็น360 องศามีสะทนจันทรพรนั่งอยู่ด้วยมีวอลนั่งอยู่ตรงนั้นมีช่างกล้องนั่งอยู่ข้างหลังพี่ว่าเป็นความคิดที่ดีนะขอชื่นชมจริงๆจากใจไม่ได้ชมเวอร์เลยว่าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบความจริงใจของคุณแบบน่าเอ็นดูและน่ารักแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีส่วนของบอว่าไงกลยุทธ์ขายจิ้นผมว่ามันอยู่ที่ลุกแก่ใจอะไรแต่ผมไม่สามารถตัดสินคนอื่นได้ว่าเขาทำอะไรยังไงทุกคนต่างใช้ทุกคนต่างมีวิธีการของตัวเองใช่ไหมคือผมก็ไม่รู้ว่ามันเขาไปหลอกลวงหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเขาต้องทำมันเป็นบทหรือว่าอะไรหรือเปล่าแต่ว่าการที่บอกว่าผมน่าคิดการหลอกลวงผู้บริโภคมันเป็นการหลอกก็ได้ถ้าเกิดเราไม่ได้ชอบทำอย่างนั้นจริงๆแต่ว่ามันผิดกฎหมายไหมมันไม่ผิดกฎหมายแสดงว่าเขาสามารถทำแบบนั้นได้แต่ว่าของเราจะยึดเลยว่าเราจะไม่ทำอะไรอย่างนั้นเพื่อความสบายใจของเราด้วยคือผลงานเรามันคือการแสดงเลยเพราะจริงๆแล้วก็น่าสนใจเนอะว่าก่อนเนี้ยคำถามช่วงประมาณเนี้ยวอก็พูดออกมาตอนเมื่อไม่นานมาเนี้ยว่าที่หมายถึงว่าเมื่อสักประมาณ5 นาทีที่แล้วเลยสักหนังเนี้ยวอก็พูดขึ้นมาว่ามันเดี๋ยวมันจะไปบดบังการแสดงเนอะคือท้ายที่สุดแล้วเรามีอาชีพของเราแล้วก็เรากำลังทำสิ่งนี้อยู่ต้องยึดให้มั่นเลยว่าหน้าที่เราคือการแสดงการแสดงตรงนั้นแล้วนอกเหนือจากนั้นขอให้ทุกคนชื่นชอบในความเป็นตัวของตัวเองหรือว่าชื่นชมจากบทที่เราแสดงหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะฮะใช่พอพูดถึงการแสดงแล้วพี่เข้าเลยเรื่องซีรีส์กลรักรุ่นพี่เวอร์ชันยาวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมมันต้อง
ยาวขึ้นเพราะว่าอันก่อนคือมันมีแค่3 EP ด้วยความอัดแน่นของเรื่องราวต่างๆซึ่งทำให้3 EP ครึ่งเนี่ยมันไม่สามารถพอได้อยู่แล้วคนก็จะเห็นว่าอะไรมันอยู่ดีๆแบบว้าไปนู่นว้าไปนี่สงสัยแล้วก็ต้องขอบคุณแบบแฟนๆทุกคนที่ชื่นชอบแล้วก็สนับสนุนให้มันมีซีรีส์เต็มมากขึ้นเพราะเขาอยากดูขยายเขาอยากดูรายละเอียดของตัวละครต่างๆว่าระหว่างช่วงแกปตรงนั้นที่มันว้าไปว้ามาไปทำอะไรกันคิดอย่างนั้นทำไมเขาทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องขยายมากขึ้นเพื่อให้รู้ถึงที่มาที่ไปของเรื่องราวต่างๆซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ที่เขียนจากเอามาทำจากเอานิยายมาทำใช่แล้วทีนี้แฟนๆนิยายก็จะเป็นฐานที่เข้ามานั่งดูแต่ทีนี้พอเป็นเรื่องยาวปุ๊บผมมองว่าโอ้เป็นอีกจักรวาลนึงของนิยายเลยถ้าเกิดคุณอ่านนิยายมาแบบนี้ในจักรวาลนั้นเขาเล่าเส้นเรื่องมาแบบนี้แต่ว่าเส้นเรื่องในซีรีส์ที่คุณดูต่อให้คุณอ่านนิยายมาผมก็ไม่เข้าใจถึงว่ามันจะคงเส้นเรื่องเดิมแต่ว่ามันเดินเรื่องอีกแบบอะไรเงี้ยมันก็จะได้เห็นผมก็เลยมองว่ามันคือจักรวาลหนึ่งใช่ก็น่าติดตามซึ่งโอ้โหตอนอ่านบทตอนอะไรผมชอบมากเลยนะมันสมเหตุสมผลขึ้นมันมีความแบบคนทั่วไปเข้าถึงได้นิดนึงแล้วคือแบบผมดูซีรีส์เกาหลีเยอะมันก็จะมีการแบบวางพล็อตวางอะไรแล้วแบบดีเทลมันโอ้โหมันแทบจะแบบเป็นระดับนั้นเลยอะไรเงี้ยทีนี้ก็แบบอยู่ที่การตัดต่อนิดๆหน่อยๆเราต้องจูนกันใช่คำถามสุดท้ายเลยอย่างที่เราเริ่มมาตั้งแต่ตอนต้นว่าเราไม่เคยมีเลย EP ใน Workwide ที่มีคน2 คนมานั่งคุยกับพี่แต่คำว่าหยินวอเนี่ยมันวนอยู่ในหลายๆ EP รวมถึงวนอยู่ในแฟนคลับอะไรต่างๆเนี่ยถ้าวันหนึ่งต้องแยกกันไปทำงานของตัวเองแยกย้ายกันไปเพราะมันคงจะไม่ได้เป็นหยินวอไปตลอดก็ต้องพูดตรงๆในขณะเดียวกันเนี่ยโอเคมิตรภาพพี่ปืนเชื่อว่ามันอยู่แหละแต่ว่าอย่างที่เราบอกอยู่แล้วว่าคุณไม่ได้วางนอกกล้องให้มันมีการเซตผมจัดผมเป็นคู่กันอะไรต่างๆวันหนึ่งก็จะย้ายอะไรของตัวเองไปทำมองตัวเองอนาคตวันนั้นทำอะไรก็เป็นหยินเฉยๆก็ถ้าเป็นหยินเฉยๆโดยส่วนตัวผมก็ชอบงานในวงการแหละรู้สึกว่าชอบก็อยากจะแสดงในบทไม่รู้ว่าเขาจะทาบทามบทอะไรมาให้อะไรเงี้ยก็ต้องดูว่าตัวบทมันน่าสนใจหรืออะไรเงี้ยก็ยังอยากเป็นนักแสดงอยู่ถ้าแฟนคลับที่สนับสนุนมองว่าคือหยินแต่ผมไม่รู้นะถ้าทุกวันนี้แบบสมมติแยกหยินวอลไปปุ๊บเนี่ยบางทีอาจจะไม่มีหยินก็ได้เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าแฟนคลับอันนั้นกลุ่มนี้จะยังสนับสนุนคนเดียวอยู่ไหมแบบจะยังชื่นชอบการแสดงแต่มันยังคงมีเส้นทางของหยินที่จะต้องเดินต่อของหยินนะก็ยังมีครับก็นั่นแหละแต่คือผมไม่ได้ยึดติดตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบก็มีแผนอะไรเหมือนที่เขาก็พูดตลอดผมก็รู้ว่าเขาก็แบบว่าเขาไม่แสดงแล้วได้ไหมเท่ากับว่าเอาคำตอบการที่เขาพูดอย่างเงี้ยมันก็คือก็ยินคนเดียวถูกไหมล่ะแต่ผมก็ไม่ได้มานั่งอ้อนวอนว่าพี่ถ้าพี่ไปผมจะอยู่ยังไงอะไรผมไม่ต้องสู้ต่อผมไม่เคยพูดคำนี้เลยว่าแบบอยู่นู่นนี่อะไรแบบว่าถ้าเกิดเขามีความสุขอยู่ตรงนี้เขาก็อยู่แต่ถ้าเกิดเขาแบบอยากไปทำในสิ่งที่เขามีความสุขมากกว่าเขาก็ไปมันก็ถูกแล้วผมจะไม่มานั่งรั้งหรืออะไรเงี้ยแล้วถึงเวลานั้นอ่ะมันจะยังมีหยินไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่าวงการบันเทิงนี้จะเปิดรับหยินหรือเปล่าแค่นั้นเองมีบทอะไรที่แบบอยากเล่นนะสไตล์ไหนที่อยากเล่นหรือประเภทไหนก็ได้จริงๆผมมันมีค่อนข้างมีหลายพาร์ทครับผมรู้สึกว่ามีอันนึงอยากเล่นก็คือแบบอยากเล่นแบบคอมเมดี้เป็นฟีลน้ำตากำเทพไปเลยรู้สึกว่าเล่นอย่างนั้นผมชอบนะคือแบบผมเป็นคนที่แบบเวลาพูดอะไรแล้วแบบชอบติดตลกไปด้วยแล้วแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราได้เล่นหนังที่มันไม่ต้องมาฟิกบทต้องมาละครต้องมาอะไรเงี้ยรู้สึกมันน่าเล่นกับอีกอันนึงผมรู้สึกว่าผมอยากเล่นเป็นอาชีพนั้นไปเลยผมรู้สึกว่าลองสังเกตไหมว่าละครไทยกับของเกาหลีหรือว่าแบบต่างชาติอะไรเงี้ยไทยจะไม่ค่อยเจาะของอาชีพแต่อย่างแบบเกาหลีหรืออะไรเขาทนายก็ทนายไปเลยเห็นเส้นไปแล้วทนายเป็น เป็นอะไรหรือแม้กระทั่งเป็นนักข่าวเขาก็ยังมีเรื่องของนักข่าวมันเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยโอ้ไปพยากรณ์อากาศเขาก็จะมีแต่ว่าของไทยนี่ซึ่งมันก็จะลึกไปในสาขาที่นั้นเลยเนอะใช่ก็ได้เราจะไปรู้แง่มุมที่เกินเลยไปกว่าพล็อตละครคือหมายถึงว่าเป็นเรื่องของการเอาชนะอุปสรรคในสาขาอาชีพตัวเองใช่แบบโหอย่างทนายมันก็มีดราม่าของมันที่แบบว่ามันจะเลือกเงินหรือศีลธรรมมันก็มีดราม่าจุดของมันแต่ของละครไทยก็คือ
แค่บอกว่าไอเนี้ยอาชีพอะไร แล้วก็ไปเป็นเส้นเรื่องของตัวเอกนายเอกตัวเอกนางเอกแค่นั้นเลยรู้สึกว่ามันยังพลาดตรงนี้อยู่อยากให้มันเป็นแบบนั้นของบอครับวางอนาคตไว้ครับว่าจะเป็นยังไงคุณจะทิ้งเขาไหมเนี่ยดังผมทิ้งเลยอ๋อ ไม่ทิ้งจริงๆอ่ะจริงๆแบบผมมีความคิดด้วยซ้ำว่ามึงเจอกับกูแบบตอนที่ไม่ต้องทำงานบ้างได้ไหมอะไรเงี้ยหรือว่าไปเที่ยวกันหรือว่าเป็นหยินวอที่คู่หูชาวแก๊งอะที่แบบอย่างอื่นไหมถ้าเกิดมันแยกคู่กันจริงๆอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาคิดอย่างผมไหมเราไปทำอย่างอื่นบ้างเนี่ยไปเที่ยวกันไปอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดมันอาจจะเกิดหยินวอเหมือนกันก็ได้นะแต่เป็นหยินวอในอีกกาแล็กซี่หนึ่งอ่ะนึกออกป่ะมันอาจจะเพราะจริงๆแล้วถ้าเราดูจริงๆแล้วในประวัติศาสตร์วงการบันเทิงของทั้งเมืองนอกและเมืองไทยอ่ะมันก็มีนะที่เป็นคู่หูเหมือนกันน่ะที่มันไม่ได้เป็นคู่หูที่เป็นคู่จิ้นน่ะถูกป่ะคืออย่างงี้คือตอนนี้เอาความคิดผมตอนนี้เลยนะผมรู้สึกว่าการที่เรียกหยินวอว่าคู่จิ้นตอนนี้ผมแอบคิดลึกๆแล้วว่ามันแทบจะเป็นการดูถูกในระดับหนึ่งแล้วอ่ะคืออย่างคู่จิ้นเนี่ยผมมองว่าโอเคแรกๆคนสองคนนี้จะไม่เคยรู้จักกันมากขนาดนั้นแล้วแบบเคมีหรือ something มันได้แล้วมันคือจิ้นกันแล้วตอนนั้นจินตนาการต่อได้อ่ะแต่ว่าเราตอนนี้มันกินเวลามาหลายปีมากๆแล้วเราก็ยังอยู่ด้วยกันแล้วการที่จะมาเรียกว่าจิ้นนี่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คุณสองคนไม่ได้จิ้นนะเว้ยมันคือมิตรภาพมันคือผมอยากให้เรียกว่าเป็นคู่หูซะมากกว่าสำหรับผมนะแล้วคุณก็ยังคงที่จะสามารถแฟนคลับก็ยังคงจะสามารถรักคนสองคนนี้ได้เวลาที่เขาอยู่ด้วยกันใช่ครับคือที่ผ่านมาเราทำงานกันเป็นแบบคู่หูมันไม่ได้ทำงานแบบคู่จิ้นมันคือคู่หูจริงๆเลยสำหรับผมนะใช่ก็นั่นแหละเคยนั่งคิดอยู่คนเดียวว่าเรียกมันเรียกบางคำอ่ะคู่จิ้นหยินวอผมก็นั่งคิดมันคล้องแหละคู่จิ้นหยินวอมันคล้องเวลามันผ่านมาขนาดนี้มันยังใช้คำว่าจิ้นได้อยู่หรือว่ายังไงอะไรแบบเนี้ยมีอะไรเสริมไหมครับวอเสริมปิดเลยเสริมรับเลยเสริมปิดในอนาคตเหรอไม่รู้อะว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือเปล่ามันต้องแยกกันอยู่แล้วถ้าเกิดซีรีส์จบมันก็อาจจะแล้วต้องไปเล่นเรื่องอื่นใช่แล้วก็ต้องมีแนวทางของตัวเองไปทำอย่างอื่นอย่างยินก็จะมีอะไรที่ชอบเรื่องบทที่ชอบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยโอกาสมีก็ต้องนั่นแหละไปในทางที่เวที่ชอบผมเนี่ยเหรอบางในอนาคตผมอยากทำงานด้านศิลปินด้านเพลงลองดูแล้วก็ไอ้ที่คำว่าบอกว่าโอ้ยขอเป็นเรื่องสุดท้ายได้ไหมเพราะว่าเรากลัวต้องมาทำซีนอะไรต่างๆหรือว่าบทอะไรที่มันหนักๆอะไรต่างๆแต่พอได้บทเรื่องใหม่มาแล้วเรากลับมีไฟมากขึ้นผมว่าอาชีพนักแสดงของผมอะจบยากเพราะว่าตอนแรกไม่เอาแล้วพอมีบทเข้ามาสนุกแล้วกูก็ไปทำอะไรเงี้ยมันก็ยังน่าจะทำด้านการแสดงต่อไปเรื่อยๆถ้าเกิดมีโอกาสเข้ามาแล้วก็อยากเวทให้กับด้านดนตรีด้านอะไรด้วยแล้วก็อยากทำเกี่ยวกับอาร์ตด้วยซึ่งก็เป็นตัวคุณที่ทั้งหมดที่คุณพูดมาตลอดทั้งรายการนี้แหละตั้งแต่ต้นนั่นแหละอนาคตน่าจะอยู่ที่การบริหารเวลาว่าเราจะให้เวลากับสิ่งที่เราทำเนี่ยน้ำหนักมันอยู่ตรงไหนบ้างให้เราสบายแล้วก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคขอบคุณทั้งสองคนนะครับที่มาเยี่ยมรายการ Vogue Wide นะครับได้เลยครับและทั้งหมดนี้นะครับคือรายการ Vogue Wide EP ที่5นะครับสามารถรับชมรายการ Vogue Wide แบบเต็มๆได้ทุกเดือนทางเว็บไซต์ vogue.co.th YouTube Vogue Thailand และสามารถไปรับฟังแบบเต็มๆที่พอดแคสต์ Spotify Vogue Thailand และอย่าลืมนะครับว่าในโลกของ Wide ยังมีเรื่องให้ Wide อีกเยอะมากเลย